วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะมาทำเมนูขนมไทยคลายร้อนค่ะนั่นก็คือเมนูลิ้นจี่ลอยแก้วนั่นเองค่ะรับรองว่าถ้าได้ทานเนี่ยต้องสดชื่นมากๆเลยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างส่วนผสมเมนูลิ้นจี่ลอยแก้วน้ำสะอาดลิ้นจี่น้ำตาลทรายใบเตยมัดปมเกลือและสุดท้ายน้ำแข็งค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนแรกของเมนูลิ้นจี่ลอยแก้วกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้องมาคว้านนะคะเพื่อที่จะนำเม็ดลิ้นจี่ออกก่อนนะคะเริ่มเลยค่ะอันนี้เป็นมีดแกะสลักนะคะเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเขียนทั่วๆไปนะคะเราก็เริ่มเลยนะคะนี่ค่อยๆนะคะเพราะว่าตัวเนื้อของเขาค่อนข้างที่จะบางนิดนึงแต่ว่าลิ้นจี่นี่ควักเม็ดออกง่ายมากนะเพราะว่าเม็ดใหญ่ลูกใหญ่ก็จะแบบง่ายนิดนึงนี่แบบนี้พอหมุนรอบๆครบแล้วนะคะก็ดันเม็ดออกเลยค่ะนี่ก็จะได้แบบนี้แล้วเนี่ยเวลาเม็ดออกมันก็จะเป็นรูๆแบบนี้แต่ว่าเนื้อยังไม่ขาดจากกันนะคะโอเคเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกลูกหนึ่งเวลาทำก็เพื่อนๆก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าระวังมีดบาดนิ้วด้วยเนาะเราคว้านเม็ดออกเพื่อที่ว่าเวลาเราไปทำร้อยแก้วเนี่ยมันจะได้ทานได้สะดวกนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวจะคว้านให้ครบหมดเลยนะคะแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำตัวน้ำร้อยแก้วกันค่ะหลังจากที่เราได้นำเมล็ดนะคะออกจากตัวเนื้อลิ้นจี่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำกันเลยค่ะน้ำหม้อตั้งไฟเลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะเกลือค่ะแล้วก็ใบเตยค่ะหรือว่าจะใช้เป็นดอกมะลิแทนก็ได้นะคะแต่ว่าแนะนำให้ดอกมะลิที่ใช้เนี่ยควรที่จะปลูกเองนะคะเพราะว่ามันจะสะอาดกว่าแบบถ้าไปซื้อตามตลาดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้พวกสารเคมีใช้ยาอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะคะซึ่งมันเป็นอันตรายต่อเรานะคนให้น้ำตาลแล้วก็เกลือละลายเลยค่ะตอนนี้นะคะตัวน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือละลายเรียบร้อยเราก็ตักใบเตยออกเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ใส่เนื้อลิ้นจี่ที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปเลยอันนี้ลิ้นจี่จะแบบไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะแล้วก็คนให้เข้าเนื้อกันเลยค่ะหลังจากนั้นปิดไฟค่ะพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะถึงจะจัดเสิร์ฟค่ะหรือว่าเพื่อนๆจะพักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นก็ได้แบบนี้ก็ไม่ต้องทานกับน้ำแข็งก็ได้นะคะนำออกจากตู้เย็นมาทานแบบในขณะที่ยังเย็นๆได้เลยค่ะเราจะมาใส่น้ำแข็งกันนะคะถ้าเพื่อนๆที่ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็ที่นำไปแช่ตู้เย็นนะคะก็เอาออกมาทานได้เลยแบบเย็นๆแบบไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้หรือว่าใครจะนำแบบไปแช่ฟรีซก็ได้นะพอออกมาแล้วมันจะแบบเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะแบบน่ากินมากอันนี้นะคะเดี๋ยวจะใส่ดอกมะลินิดนึงนะคะพอดีแบบเจออยู่หน้าบ้านพอดีเลยมีต้นพอดีเลยพอใส่มันก็จะเพิ่มความหอมนะคะอีกนิดนึง
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูลิ้นจี่ร้อยแก้วของเรานะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมหวานนะคะที่ทำได้ง่ายๆนะคะแถมยังช่วยคลายร้อนในหน้าร้อนนี้ด้วยค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะสนใจเมนูนี้อยากจะทำลองเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ